นี่คือ Maple Syrup น้ำเชื่อมที่แพงกว่าน้ำมัน เราเดินทางรอบโลกมาถึงมอนทรีออลในควิเบกแคนาดา ประเทศแสนสงบสุขที่คดีจารกรรมที่ร้ายแรงที่สุดในประเทศคือการขโมยน้ำเชื่อม ถัง Maple Syrup 3,000 ตันมูลค่า 461 ล้านบาทถูกกลิ้งออกไปจากโกดังตอนกลางคืนโดยที่ไม่มีใครรู้เพราะไม่มียามหรือกล้องวงจรปิด เพราะใครจะไปคิดว่าเบื้องหลังแพนเค้ก Maple Syrup แสนอร่อยของชาวแคนาดาจะมีมาเฟียน้ำเชื่อมและคนที่รอคอยจะแก้แค้นพวกเขาอยู่ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงกระท่อมผลิต Maple Syrup นอกเมือง ขอเล่าเหตุผลที่เรามามอนทรีออลให้ฟังก่อน มอนทรีออลเป็นเมืองในแคนาดาที่ยูนิคมากเพราะว่าเมืองนี้ถูกก่อตั้งโดยคนฝรั่งเศสทำให้เมืองนี้มีกลิ่นอายของยุโรปมาผสมอยู่แล้วมันยังเป็นเมืองท่าค้าขายมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ทำให้เมืองนี้มีทั้งความคลาสสิกและดิบผสมกัน ตอนนี้เป็นฤดูแบบกำลังจะเข้าสปริงเพิ่งออกจากหน้าหนาวของมอนทรีออลซึ่งทำให้ต้นไม้เนี่ยมันไม่มีใบเลยแล้วฟ้ามันก็จะขาวๆตลอดเวลารวมถึงที่ข้างทางเนี่ยก็จะมีแบบสิ่งที่เคยเป็นหิมะแต่ว่าตอนนี้เป็นแค่ก้อนน้ำแข็งกับโคลนอยู่ด้วยกันทำให้ตอนนี้เมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะสีสันดูโศกเศร้าแต่ว่าข้อดีของมันก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกว่าตึกต่างๆเนี่ยมันมีพวกกราฟฟิตี้ใช่ไหมพอมองไปแล้วเห็นสีของพวกกราฟฟิตี้ที่ตึกมันแบบกระเด้งเข้ามาก็คือรู้สึกสดใสมากขึ้นเยอะเลยที่เห็นตรงนี้คือโรงงานแป้งและท่าเรือเก่าของเมืองนะคะซึ่งเมืองนี้เนี่ยเขาเอาความใหม่กับเก่ามาผสมกันได้เป็นอย่างดีร้านเสื้อผ้ามือสองมีมากพอๆกับร้านมือหนึ่งการแต่งตัวที่แสดงออกว่าเราเป็นใครสำคัญมากกว่าราคาหรือว่ามันมาจากไหนก่อนหน้านี้เราไปแอนตาร์กติกามาและเพื่อนในเรือก็แนะนำเพื่อนที่เป็นคนโลคอลที่นี่ให้พาเราเที่ยวซึ่งสิ่งที่เขาพาเราไปทำคือขี่จักรยานใครจะไปคิดว่ามาถึงมอนทรีออลจะต้องมานั่งปั๊มลมจักรยานแต่เพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยถ้าจะจอยมอนทรีออลต้องขี่จักรยานเว้ยเพราะว่าคนโลคอลเขาขี่จักรยานกันเราเลยได้เลาะถนนเลียบลำธารแล้วไปเจอสวนสาธารณะแล้วก็แอเรียนั่งเล่นที่มันไม่ใช่ที่ทัวริสตี้เลยซึ่งเราก็เอนจอยจริงๆสรุปว่าวันนั้นขี่จักรยานไป10 กิโลจนเราเกือบลืมว่าวันรุ่งขึ้นเรามีนัดที่จะต้องไปชูการ์แชกชูการ์แชกเนี่ยคือที่ที่เขาเรียกกระท่อมผลิตน้ำตาลเมเปิลซึ่งมันจะคล้ายๆสวนยางที่ภาคใต้ของประเทศเราค่ะก็คือจะมีต้นเมเปิลปลูกอยู่แล้วเขาก็จะแท็บเอาเมเปิลแซปขึ้นมาแล้วก็ต้มกลั่นทำเมเปิลไซรัปให้เสร็จตรงนั้นเลยเมเปิลไซรัปเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของแคนาดาเลยมีองค์กรคล้ายๆพ่อค้าคนกลางขึ้นมาชื่อ FPAQ ที่คอยคุมราคาตลาดอยู่ซึ่งกลไกก็ไม่ได้ซับซ้อนถ้าของเยอะก็จะราคาตกถ้าของหายากก็จะราคาขึ้น FPAQ เนี่ยก็เลยจะตุนสินค้าไว้ปล่อยอย่างจำกัดในแต่ละปีถ้าปีไหนผลผลิตออกมาเยอะก็จะตุนถ้าปีไหนผลิตออกมาน้อยก็จะปล่อยออกมาซึ่งฟังดูดีแต่ว่าเกษตรกร Maple Syrup เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบค่ะเพราะเขาถือว่าทำไมอยู่ดีเขาต้องให้คนอื่นมาคุมราคาสินค้าเขาด้วยก็เลยมีการลักลอบขาย Maple Syrup ในตลาดมืดอยู่เรื่อยๆ Sugar Shack ที่เรามาเนี่ยมีชื่อว่า Sucrerie de la Montagne Sucrerie de la Montagne สาบานว่ากูเรียนภาษาฝรั่งเศสมาแล้ว Sucrerie de la Montagne เนี่ย Sucrerie de la Montagne อย่างที่บอกว่าเพิ่งเรียนภาษาฝรั่งเศสมาเราเลยไปบงชูใส่เจ้าของซึ่งซัมฮาวเหมือนเขาจะถูกชะตาเขาก็เลยพาเราเดินทัวร์เจ้าชูการ์แชกของเขาด้วยตัวเอง You make this every day This many bread เขาชื่อคุณปีแอร์ก็เป็นหนึ่งในเกษตรกรจำเชื่อมไซรัปที่มีชื่อเสียงลักษณะของชูการ์แชกเขานะคะข้างหน้าเนี่ยก็จะจุดกองไฟไว้ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่บอกว่าที่เนี่ยมีคนอยู่นะแล้วก็จะมีเตาต้มเคี่ยวน้ำเชื่อมแล้วก็โกดังเก็บซีรัปที่เสร็จแล้วซึ่งวิธีการเก็บซีรัปเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องเอาเหมือนสว่านเจาะเข้าไปเพื่อสร้างก๊อกบนต้นไม้ก่อน At the beginning of the season this is what they do they use this thing to tap into the tree drill make a hole and then put the tap in wait for the sap to come out condense it ต้นเมเปิลเนี่ยมีอยู่แค่ 3,000 หรือ 4,000 นั่นแหละที่ให้ authentic maple syrup ได้แล้วเขาจะเก็บเกี่ยวมันได้แค่ในปลายฤดูหนาวต้นฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นเพราะว่า condition ที่เหมาะสมเนี่ยก็คือตอนกลางคืนต้องหนาวติดลบแล้วตอนกลางวันจะต้องอุ่นมีแดดออกเพราะว่าพอตอนกลางคืนหนาวติดลบเนี่ยไซรัปมันก็จะไหลจากลำต้นลงไปอยู่ใต้ดินแล้วพอตอนกลางวันที่อากาศอุ่นไซรัปจากใต้ดินแซปจากใต้ดินก็จะขึ้นไปอยู่กับลำต้น
การที่แซปของต้นไม้มันขึ้นและลงเนี่ยเป็นคอนดิชันที่เหมาะสมให้ก๊อกที่เขาปักไปตรงเนี้ยมันมีน้ำแซปเข้ามาเสร็จแล้วเขาก็จะเอาแซปเนี่ยไปเผาเคี่ยวจนกระทั่งมันกลายเป็นเมเปิลไซรัปข้นๆซึ่งแซป50 แกลลอนเนี่ยทำเมเปิลไซรัปได้1 แกลลอน และสำหรับคนที่เป็นคนไทยและคนอื่นๆในโลกที่ใช้เมทริกซิสเต็มอย่างพวกเรา1 แกลลอนคือ3 ลิตรเราเสิร์ชมาให้แล้วเพราะเราแบบว่าอหย่างวะ1 แกลลอน บังเอิญว่าประเทศเดียวในโลกที่มีคอนดิชันอากาศเหมาะสมกับการผลิตเมเปิลซีรัปเนี่ยก็คือที่ควิเบกแคนาดานั่นเอง ซึ่งมีอยู่ปีนึงที่บังเอิญว่าผลิตเมเปิลซีรัปได้มากกว่าปกติ FPAQ ก็เลยต้องหาโกดังเพิ่มเติมเพื่อเก็บเมเปิลซีรัปโอกาสในการล้างแค้นเลยเริ่มขึ้น เพราะว่าสามีของหนึ่งในคนที่เป็นหุ้นส่วนของโกดังเนี่ยมีพ่อเป็นเกษตรกรเมเปิลซีรัปซึ่งไม่พอใจ FPAQ มานานแล้วโกดังนี้ไม่มียามและกล้องวงจรปิดมีแค่คนตรวจเช็คจำนวนถังตอนกลางวันเท่านั้นเขาก็เลยใช้วิธีแท็บคีย์การ์ดเข้าไปในโกดังขโมยถังออกมาขับไปที่ฟาร์มของพ่อเขาถ่ายเมเปิลซีรัปในถังออกแล้วแทนด้วยน้ำเปล่าขนถังกลับไปวางไว้ที่เดิมในโกดังแต่ละรอบแต่ละคืนเนี่ยใช้เวลานานมากนะคะตอนหลังๆเนี่ยเขาก็เลยเร่งสปีดโดยการที่เอาถังไปคืนโดยที่ไม่ใส่น้ำเข้าไปและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้แผงของเขาแตกนี่คือ Maple Syrup 100% ที่คุณเบียร์เนี่ยเขาเทลงไปบนหิมะและทำเป็นลูกอม Maple Syrup ให้เราลองชิมดูอร่อยมาก เป็นยังไงอร่อยสุดเลยอ่ะหอมน้ำตาลมากกล้องเหนียวเหนอะไปหมดแล้วตอนเนี้ย อร่อย อย่างที่เห็นเรากินเมื่อกี้ว่า Maple Syrup จริงอ่ะมันเหนียวหนึบมากเอาน้ำใส่แทนในถังอ่ะก็ไม่เหมือนแล้วพอเอาถังเปล่าไปวางอ่ะมันยิ่งไม่เหมือนเข้าไปใหญ่ค่ะอินสเปกเตอร์เนี่ยเขาปีนถังขึ้นไปเพื่อที่จะนับจำนวนถังแต่ปรากฏว่าถังที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะมันล้มคว่ำลงมาก็เลยทำให้เจอว่ามีถังเปล่าเต็มโกดังไปหมดเลยและนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้โจรกลุ่มนี้โดนจับค่ะซึ่งเขาก็ถูกปรับแล้วก็จำคุกไปและแม้จะได้เงินไปมากมายแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาทำไปเพื่อแสดงจุดยืนของเกษตรกรเมเปิลซีรัปเท่านั้นหลังจากที่เที่ยวดูวิธีการทำเมเปิลซีรัปเสร็จแล้วคุณเปียร์เนี่ยก็ยังใจดีก็คือให้คุณแจเราไปเดินเล่นดูบ้านพักในบริเวณของเขาได้ You to the house Thank you with your face in it too Okay Enjoy. Okay Bye เราได้กุญแจเข้ากระท่อมที่นี่มาคือจริงๆเราสามารถเช่ากระท่อมที่นี่เพื่อที่จะนอนได้นะคะแต่ว่าเราไม่รู้เพราะว่าเว็บไซต์มีแต่ภาษาฝรั่งเศสแค่จองแล้วเอาตัวมาถึงที่นี่ได้ก็คือเก่งมากแล้วเก่งมากตอนนี้สะสมแล้วที่อุตส่าห์เรียนภาษาฝรั่งเศสมาแต่ว่านั่นแหละเราสามารถเข้ากระท่อมได้และจองกระท่อมได้ถ้าคุณสามารถอ่านภาษาฝรั่งเศสได้คือเราบอกลุงว่าเรากำลังเขียนหนังสือวาดรูปเพื่อเล่าเรื่องการเดินทางของเราแล้วก็ทำด็อกิเมนทารีอยู่เขาก็เลยแบบไปดูเผื่อเธอจะมีอินสปิเรชันเรื่องการใช้ชีวิตของคนแคนาดาบ้างซึ่งไม่ว่าจะเป็นการได้มาที่นี่หรือการได้อ่านเรื่อง Maple Syrup Heist เนี่ยก็ทำให้เราได้รู้จักมอนทรีออลในแง่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก่อนที่จะมาที่นี่และสุดท้ายเราก็จบวันโดยการกินอาหารแบบ Canadian Farmhouse ค่ะซึ่งครอบครัวของลุงเนี่ยเป็นคนเตรียมอาหารให้ก็จะมีเบคอนมีแพนเค้กมีหลายๆอย่างแต่ที่สำคัญคือทุกอย่างกินกับ Maple Syrup อร่อย เราก็จอยมากและดีใจมากที่ได้มาที่นี่นะคะซึ่งถ้าใครอยากมาตามรอยเราเนี่ยก็สามารถเช่ารถแล้วก็ขับจากมอนทรีออลมาได้เลยหลังจากที่เราเที่ยวชูการ์แชกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้เวลาอยู่ในมอนทรีออลต่ออีกหน่อยค่ะเพื่อที่จะไปเที่ยวแกลเลอรี่แล้วก็เจออาร์ติสต์ที่ทำงานอยู่ตรงนี้เราได้เจอหลายๆคนเล่าเรื่องมอนทรีออลให้ฟังแต่ว่าเวลาที่เรามีในทวีปอเมริกาก็จบแล้วค่ะเพราะว่าจุดหมายต่อไปของเราอยู่อีกทวีปหนึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่ภูเขาไฟระเบิดแล้วลาวาก็ถล่มลงมาทับทั้งเมืองหายไปในคืนเดียวถ้าใครเดาถูกว่าเราจะไปที่ไหนต่อไปก็คอมเมนต์ไว้เลยแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าบาย